사와디캅. 안녕하세요. The four P word, P로 시작하는 네 개의 단어, 모든 사역자들이 꼭 기억해야 될 네 개의 단어라고 하는 제목이 나온 것입니다. วันนี้จะแบ่งปันพระชนะของพระเจ้าในเรื่องของ 4P ที่ผู้รับใช้หรือผู้ที่ทำปฏิบัติของพระเจ้าเนี่ยจะต้องจดจ 그럼 네 개 P로 시작하는 단어가 뭐일까요? 한번 하나씩 ำ 보겠습니다. ในบรรดา 4P มี P อะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับเริ่มต้นจาก P แรกก่อน 네 개가 personal, priority, practice, and purpose라고 하는 네 개의 단어를 골랐습니다. จะมีอยู่ 4 คำด้วยกันนะครับมี personalhood นะครับแล้วก็ priority practice แล้วก็ purpose นะครับก็คือเป็นอัตลักษณ์ของเราเป็นตัวตนของเราแล้วก็เรื่องของการจัดลำดับความสำคัญการปฏิบัติหรือการลงมือทำนะครับแล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายหรือเป้าหมายของเรา 제가 말한 것보다 훨씬 긴데 믿겠습니다. จริงๆตอนที่อาจารย์พูดดูสั้นๆแต่พอเวลาคนแปลทำไมยาวขนาดนี้ 오늘은 วันนี้นะครับ 오늘은 personhood에 대해서 초점을 맞춰보겠습니다. ครับจะพูดถึงเรื่องของอัตลักษณ์หรือพูดเรื่องของตัวตนของเรา 바로 내가 누구냐라고 하는 정체성이 가장 중요하다고 하는 겁니다. เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ว่าแท้จริงแล้วตัวตนของเราหรืออัตลักษณ์ของเราเนี่ยเป็นใครเป็นเรื่องที่สำคัญมาก 내가 누구냐? เราคือใคร 여러분한테 당신은 누구십니까라고 말한다면 어떻게 답을 하시겠습니까? ถ้ามีบางคนมาถามเราว่าคุณน่ะคือใครคุณจะตอบยังไงครับ 바로 거기 한번 초점을 맞춰보고자 하는 แล้ว 겁니다. เราจะมาดูในเรื่องนี้ว่าเรื่องนี้สำคัญยังไง 먼저 제 영적 삶에 대해서 잠깐 나누겠습니다. ผมอยากจะแบ่งปันในเรื่องของลักษณะชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเนี่ยนะครับที่ผ่านมาของผมเองเป็นยังไงบ้าง 저는 원래 불교 집안에서 태어났었습니다. จริงๆผมเติบโตมาในครอบครัวที่นับถือพุทธศาสนานะครับทั้งครอบครัวเลย 제 어머님이 굉장한 불교 신자셨기 때문에 คุณแม่ของผมเนี่ยเป็นคนที่จริงจังและเคร่งครัดในพุทธศาสนามาก 그래서 스님이 아침 저녁으로 저를 위해서 목탁을 두드리면서 기도를 โอ้โห 해줬습니다. ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นจะมีการแบ่งปันแบบสอนพุทธศาสนา คุณแม่ก็จะเข้าไปฟังตลอดเลยตลอดทั้งเช้าทั้งเย็น 어머님은 교회에 대해서 한 번도 들어보신 적이 없습니다. คุณแม่ไม่เคยได้มีโอกาสไปโบสถ์เลยนะครับ 자식이 잘 되기만을 바랬던 것이죠. ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพอคำวิงวอนอธิษฐานเนี่ยจะช่วยทำให้ลูกชายเนี่ยได้ประสบความสำเร็จ 그래서 하나님께서는 그 마음을 보셨던 것 같습니다. 열심히 기도했기 때문에 제가 CCC로 연결이 됩니다. ก็เพราะว่าคำอธิษฐานของแม่แม้จะเป็นคำอธิษฐานอย่างนั้นก็ตามนะแต่พระเจ้าคงจะฟังแหละก็เลยให้อาจารย์เนี่ยได้มารู้จักกับแคมป์พระครูเสดเนี่ยทำให้อาจารย์ได้รู้จักกับพระเจ้า 그곳에서 사역 일을 통해서 예수님을 알면서 제 삶이 바뀌기 시작을 합니다. พอผมได้มีคนมาประกาศโดยใช้หลักสัจธรรม4นะครับทำให้ตั้งแต่นั้นชีวิตผมได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ 그리고 여름 수련회 때 그곳에서 예수님을 영접하고 제 인생의 방향이 완전히 바뀌게 됩니다. และเมื่อได้มีการผ่านการอบรมหนึ่งนะครับทำให้ผมมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่ และตั้งแต่นั้นผมก็ติดตามพระเยซูคริสต์มาโดยตลอด 그리고 그리고 나서 미국을 가게 되는데 그 이유는 제가 졸업한 대학에 돌아와서 CCC 지도 교수가 되기 위해서 미국에 공부하러 갔습니다. ผมได้มีโอกาสเดินทางไปศึกษาต่อที่ประเทศอเมริกานะครับตั้งใจว่าพอเรียนจบมาแล้วก็ตั้งใจจะมาเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาในแคมป์พระครูเสดเนี่ยในมหาลัยที่ผมรับผิดชอบอยู่ที่เคยเรียนอยู่ 근데 하나님께서는 저를 향해서 다른 계획을 가지고 계셨던 แต่ 겁니다. พระเจ้าพระองค์ทรงมีแผนการอย่างอื่นสำหรับชีวิตของผมนะครับ 왜냐하면 대학교 3학년 때 굉장히 엄청난 전도대회가 한국에서 있었습니다. มีการประกาศครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นที่ประเทศเกาหลีและนั่นเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตของผม 세계복음화 대성회라고 하는 것이었습니다. เป็นการประกาศแบบนานาชาตินะครับที่ไปจัดที่เกาหลี 그때 젊은이들이 굉장히 많이 ตอน 모였었습니다. นั้นมีคนวัยรุ่นหนุ่มสาวจำนวนมากนะครับที่เข้าร่วมในครั้งนั้นด้วย 네, 그것을 향해 젊은이들을 향해서 한 목사님 뭐 나중에 제가 말씀드리겠지만 그 목사님이 도전을 하십니다. แล้วก็มีศิษยาบาลท่านหนึ่งนะครับได้มีโอกาสเทศนาประกาศกับหนุ่มสาวเหล่านั้น และเดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นใคร 인생을 통하여서 단 1년이라도 바로 하나님을 위해서 삶을 드릴 사람, 선교사로 드리거나 선교로 보낼 사람은 일어서라고 도전을 하십니다. เขามีการท้าทายบอกว่าถ้าใครก็ตามนะครับอยากจะอุทิศตัว
1 ปีก็ยังดี2 ปีก็ยังดีออกไปเป็นวิชานีรับใช้พระเจ้าด้วยกันแล้วก็ท้าทายวัยรุ่นหนุ่มสาวณเวลานั้นเนี่ยให้ออกไปรับใช้พระเจ้า 저는 그때 제가 신앙생활을 한 지도 얼마 되지도 않았을 때였습니다. ตอนนั้นผมเชื่อพระเจ้าไม่นานจริงจังกับพระเจ้าก็ไม่ได้มากมายอะไร 선교가 뭔지도 솔직히 몰랐습니다. จริงๆเทศนาทำยังไงก็ยังไม่รู้เลยนะคะ 그리고 해외에 나가기는 굉장히 어려운 상황이었었습니다. และการจะออกไปต่างประเทศเพื่อจะเป็นวิชานีเป็นเรื่องยากมากสำหรับในยุคนั้น 근데 일어서라 그러니까 주위 사람들이 일어서니까 저도 따라 일어섰습니다. ผมเห็นว่าโอ้โหมีคนลุกขึ้นเยอะเลย ผมก็เลยหันหน้าหันซ้ายขวาผมก็ลุกขึ้นด้วย 근데 돌아보니까 바로 그때 드렸던 하나님을 향한 헌신을 하나님께서 계속 기억나게 하시면서 궁극적으로 제가 이 자리에 서 있게 และ 됐습니다. การที่ผมตอบสนองณเวลานั้น เวลาผ่านไปทำให้ผมระลึกถึงภาพนั้นได้ทำให้ณวันนี้ผมสามารถมายืนณที่แห่งนี้เทศนากับทุกคนฟังได้ 하나님은 그렇게 놀랍게 일을 하시는 พระ 분입니다. เจ้าทรงทำอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ครับ 저는 제가 저의 인생의 영적인 과정을 잠깐 말씀드렸었습니다. ผมได้มีโอกาสบอกเล่าเรื่องราวการที่มารู้จักกับพระเจ้าและมีชีวิตฝ่ายวิญญาณอย่างไรแล้ว 전 여러분한테 질문을 드리고 싶습니다. ผมอยากจะถามเราเช่นเดียวกันนะครับ 여러분의 인생 여정은 어떠셨습니까? แล้วชีวิตของท่านที่ผ่านมาและอนาคตต่อไปจะเป็นยังไงครับ 가장 중요한 건 바로 뭐냐면은 สิ่งที่สำคัญก็ที่สุดก็คือ 어느 누구도 부르심의 예외가 없다라고 하는 겁니다. ไม่มีใครนะครับที่จะหลุดพ้นหรือหนีพ้นจากสิ่งนี้เลย 여기에 계시다는 것 자체가 하나님께서 여러분을 특별하게 부르셨다는 이유가 됩니다. การที่ท่านแต่ละคนได้มานั่งอยู่ในห้องนี้ ไม่ใช่เหตุบังเอิญแต่เป็นเสียงเรียกจากพระเจ้า ทุกคนให้ท่านมีพระประสงค์ของพระเจ้าเนี่ยในการรับใช้พระองค์ 요한복음 17장 16절과 18절에 보면은 예수님께서 말씀을 하십니다. และพระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมยอห์นนะครับ 하나님을 향한 가장 긴 기도의 핵심 부분 중에 하나입니다. เป็นคำอธิษฐานของพระเยซูในช่วงนั้นยาวมากนะครับยกในพระธรรมยอห์นบทที่17ข้อที่16ถึง18 내가 이곳에 속한 거, 이 땅에 속하지 않은, 이 세상에 속하지 않은 것처럼 이들도 우리들을 향해서 제자들을 향해서 이 세상에 속하지 않은 자라고 말씀하십니다. พระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับเราว่า เราไม่ใช่ของคนของโลกนี้ตรงกันข้ามนะครับ เราเป็นคนที่ถูกพระเจ้าส่งมาในโลกนี้ต่างหาก 그리고 그래서 말씀하십니다. 아버지께서 나를 이 세상에 보낸 것 같이 나도 너희를 세상으로 보내노라고 พระเยซู 말씀하십니다. บอกว่าเหมือนที่พระเจ้าได้ส่งพระเยซูมาในโลกนี้ เราก็จะส่งพวกท่านไปออกในโลกนี้เช่นเดียวกัน 바로 우리 모두가 이곳에 보냄을 받은 자들입니다. และพระเจ้าเป็นคนที่ใช้เราทั้งหลายออกมาที่นี่อาเมนไหมครับ 그렇기 때문에 잘 생각해 보시면은 우리가 부름을 받았다라고 하는 것을 잘 생각해 보셔야 됩니다. ถ้าเราคิดดีๆนะครับวันนี้เราได้รับการทรงเรียกจากพระเจ้าอย่างไร 영어로서 calling이라고 하는 소명이란 단어는 두 가지를 거기에 함축하고 있습니다. ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า calling หรือแปลว่าการทรงเรียกมีสองความหมายด้วยกัน 바로 그 부르신 caller가 있다라고 하는 겁니다. ก็คืออันดับแรกคือการเรียกนะครับคือการ call นั่นเอง 하나님께서 우리를 부르셨습니다. พระเจ้าทรงเรียกเรา 그리고 부르셨을 때 하나님은 그냥 부르시지 않습니다. แต่เมื่อพระเจ้าเรียกเรานั้นพระองค์ไม่ทรงเรียกธรรมดานะครับ 이유가 있습니다. 그게 바로 미션, 사명입니다. มีเหตุและผลเหตุผลนั้นก็คือมิชชั่นหรือภารกิจหรือพันธกิจที่พระเจ้ามอบให้กับเรา 전 사역자로서 늘 기억해야 될 게 바로 calling and mission. 이 두 단어가 가장 중요한 단어입니다. เพราะฉะนั้นสองคำที่ในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้พระเจ้าต้องตระหนักเสมอคือหนึ่ง calling หรือเสียงเรียกจากพระเจ้าสองคือ mission คือพันธกิจที่พระเจ้าวางไว้สำหรับเรา 그것이 우리 가운데 지속적으로 우리를 갖다가 기억나게 할 때만이 우리가 사역을 해나갈 수가 있습니다. และเมื่อทุกครั้งที่เรารับใช้พระเจ้า เราจะต้องตระหนักและพิจารณาเรื่องนี้อยู่เสมอ 그렇기 때문에 저한테는 가장 중요한 두 구절이 힘들 때마다 저에게 힘을 주고 있습니다. และโดยคำสองคำนี้นะครับเวลารับใช้พระเจ้าแล้วเจอปัญหามีภาระหนักและเหน็ดเหนื่อย ผมจะจดจำสองคำนี้และสองคำเนี้ยช่วยทำให้ผมมีกำลังในการรับใช้พระเจ้า 첫째는 에베소서 2장 10절이고 둘째는 바로 고린도전서 12장 4절에서 7절까지 나오는 말씀입니다. ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อ10และใน1โครินธ์บทที่12ข้อที่4ถึง7ได้บอกกับเราอย่างนี้นะครับ 하나씩 보겠습니다. เอามาดูทีละนิดด้วยกันนะครับ 에베소 2장 10절 같은 경우에는 여러분이 너무나 잘 아시는 말씀일 것입니다. จริงๆในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10เนี่ยเป็นพระคำที่เราคุ้นเคยมาก 번역본마다 약간 차이가 있습니다.
그런데 우리를 갖다 한국 성경에서는 우리가 그의 만드신 바 된다라고 얘기를 하고 있습니다. จริงๆแล้วในฉบับแปลอาจจะมีความหมายที่แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับแต่ในฉบับภาษาเกาหลีเนี่ยนะครับได้บอกว่าของพระองค์เนี่ยหมายถึงการถูกวางไว้การถูกเลือกเอาไว้ 어떤 성경에서는 이 포이에마라고 하는 헬라어를 갖다가 어디서는 걸작, 메서피스라고 얘기하고 어디는 핸디월, 그냥 손으로 만든 그것을 강조하고 있습니다. ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าพอยมาหรือว่ามีคำภาษากรีกนะครับที่บอกว่าพอยมาเนี่ยในมันมีความหมายว่าพระเจ้าเลือกไว้และเป็นการสร้างหรือการผลผลิตชิ้นเอกเรียกว่าอะไรนะครับเรียกว่าเป็นขอโทษนะครับจำภาษาไทยยากเป็นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้านะครับ 그런데 우리가 이 번역본에서는 알 수 없는 굉장히 중요한 사실 하나가 있습니다. จริงๆแล้วในความหมายของคำกรีกมีความหมายที่สำคัญอยู่คำหนึ่ง 그분의 걸작이라고 하는 그분이 앞쪽에 놈으로서 강조를 하고 있는 겁니다. อับจกเกต 그러니까 먼저 나오게 한다는 거. โอเคคือความหมายของคำว่าผลงานชิ้นแรกนี่ก็คือมีสิ่งที่สำคัญอยู่ข้างหน้าก่อนนั่นแล้ว 그렇기 때문에 단순히 우리가 걸작이 아니고 바로 그분이 만드신 걸작이라는 걸 강조하고 있습니다. มันไม่ใช่ผลงานชิ้นเอกอย่างเดียวนะแต่คำนี้หมายถึงผลงานชิ้นเอกที่เป็นของพระเจ้าด้วย 여기 다 걸작들입니다. และเราทั้งหลายเป็นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้าอาเมนไหมครับ 근데 중요한 건 바로 그냥 멋지게 만들어졌다 그게 아닙니다. 그분이 특별하게 만드셨다. 바로 그분의 작품이다라는 것이 여기에 강조되어 있습니다. 그분의 강조가 있다라고 하는 것이죠. และพระเจ้าไม่ได้สร้างเราเป็นผลงานชิ้นเอกที่มีเพียงแค่ความงดงามหรือมีเพียงแค่คุณค่าที่มีในตัวของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างเท่านั้นแต่ผลงานชิ้นเอกนี้ที่มันมีคุณค่ามากเพราะว่ามันเป็นของพระเจ้านั่นเองครับ 그리고 그 다음에 또 강조되어 있는 것은 และสิ่ง 바로 ที่สำคัญที่เน้นอยู่ในข้อนี้ 예수 그리스도 안에서 새롭게 만들어졌다라고 하는 것이 그 다음에 강조가 되어 있습니다. และเป็นคำสำคัญก็คือสิ่งที่ถูกสร้างนี้สร้างแล้วในพระเยซูคริสต์ 그러면서 바로 무슨 얘기를 하고 있냐면은 결국은 우리가 걸작이기 때문에 하나님께서 우리를 갖다 만드셨고 우리가 그냥 멋있게 된다 그게 아니죠. แน่นอนเพราะเรารู้ความหมายเลยแล้วเราคงไม่ได้คิดว่าเราแค่เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างไว้เท่ๆเท่านั้นเองไม่ใช่อย่างนั้นใช่ไหมครับ 하나님의 걸작일 뿐만 아니라 하나님께서 예수 그리스도 안에서 새롭게 만든 자다라고 하는 걸 강조하고 있습니다. และพระคัมภีร์ตอนนี้เน้นกับเราบอกว่าแท้จริงแล้วเราเป็นผลงานชิ้นเอกจากพระเจ้าโดยผ่านพระเยซูคริสต์และนี่คือสิ่งที่สำคัญจากพระคัมภีร์บริบทตอนนี้นะครับ 그리고 그렇게 하신 이유는 바로 우리로 하여금 선한 일을 하게 하기 위해서라고 분명히 거기에 강조를 하고 있습니다. เหตุผลที่พระเจ้าสร้างเรามาเป็นอย่างนั้นพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเพราะอะไรครับเพื่อเราจะสามารถทำการดีนั่นเอง 왜 이게 이렇게 중요할까요? ทำไมสิ่งนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญครับ 사역을 하다 보면 지칩니다. เพราะเวลารับใช้พระเจ้าต่อไปบางครั้งมันดูเหนื่อยมันดู 잘 안 เบื่อ 될 때도 굉장히 많습니다. ผมเองก็เคยมีความรู้สึกอย่างนั้นเช่นเดียวกัน 그럴 때마다 우리는 생각을 합니다. แล้วทุกครั้งที่เรารู้สึกอย่างนั้นนะครับ 혹시 내가 그때 그걸 잘못해서 그런 거 아닐까? บางครั้งเรารู้สึกว่าพอเรารู้สึกเหนื่อยรู้สึกไม่สบายใจเราไปคิดถึงตอนนั้นว่าตอนนั้นเนี่ยเราตัดสินใจผิดหรือเปล่า 내가 과거에 무슨 그 잘못한 그것 때문에 내가 이렇게 잘 안 되는 게 아닐까? เมื่อในอดีตที่เราทำผิดพลาดไปจนวันนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย 누구나 이유를 갖다가 우리가 뭔가 잘못한 데서 이유를 찾으려는 경향이 있습니다. หรือบางครั้งพอเราย้อนกลับไปดูอดีตแล้วบางครั้งเราจับผิดนะครับหรือหาเหตุผลผิดมาอ้างมาทำให้เราเสียใจ 근데 성경에서는 분명히 말하고 있습니다. 우리가 구원받은 건 바로 우리가 구원받고 우리가 쓰임을 받는 거는 우리가 착한 일을 했기 때문이 아닙니다. จริงๆแล้วพระคัมภีร์ได้บอกกับเราว่าแน่นอนพระเจ้าทรงนำเราสู่ความรอดและความรอดทำให้เราได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้าแต่กระนั้นก็ไม่ใช่เพราะว่าเราทำดีแล้วจึงได้สิ่งนี้ 우리가 구원을 받고 사역의 부름을 받은 건 착한 일을 하게 하기 위해서 그렇게 하나님이 하셨다는 것이 강조되어 있습니다. พระคัมภีร์เน้นว่าไม่ใช่เพราะเราทำดีเราจึงได้รับความรอดได้รับการตอบแทนอย่างนั้นแต่เป็นเพราะว่าเราได้รับความรอดแล้วความรอดที่เราได้รับนั้นเพื่อเราจะทำดีต่างหาก 사역이 잘 안 된다고 바로 우리 안에서 이유를 찾는 것이 아니고
저는 그거는 사단이 우리를 갖다 힘들게 만들고 있는 것이라고 생각을 합니다. บางครั้งการที่เรามาค้นหาว่าทำไมเรามายืนอยู่จุดนี้อย่างเดียวแล้วมองในแง่ลบไม่ใช่ความคิดเห็นที่มาจากพระเจ้าแต่ซาตานกำลังใส่ความคิดนั้นแก่เราต่างหาก 그래서 우리가 기억을 해야 되는 건 바로 하나님 선한 일을 하기 위해서 저를 불러주시고 세워주시고 사용하고 계심을 믿습니다라고 오히려 말을 해야 됩니다. เราจะต้องเชื่ออย่างนี้นะครับว่าแท้ที่จริงแล้วที่พระเจ้านำเรามาพระเจ้าสร้างเรามาพระเจ้าปั้นแต่งชีวิตของเรามาเนี่ยเพื่อจะนำเราเข้าสู่การดีต่างๆต่างหาก 그 다음에 또 강조가 되어 있는 건 바로 이것을 갖다 정확히 알 때만이 앞에 두 개가 설명이 되기 시작을 합니다. เรามาดูในบริบทเดียวกันนี้นะครับข้างหน้าและข้างหลังได้อธิบายบางอย่างให้กับเราด้วย 하나님께서는 우리를 선택하시고 우리를 사용하시고 선한 일에게 일을 하게 하실 거를 오래전에 계획을 하셨다는 겁니다. แท้จริงแล้วการที่พระเจ้านำเราพระเจ้าสร้างเราพระเจ้าปั้นแต่งเราเนี่ยไม่ใช่เป็นเหตุบังเอิญแต่เป็นแผนการตั้งแต่ก่อนหน้านั้นของพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว 그 저의 삶을 돌아봤을 때 제가 예수님을 만나고 또 예수님께서 예수님을 위해서 사역하게 된 그 모든 것이 이미 그분이 오래전에 계획을 하셨다. ตั้งแต่ 강조가 되어 있습니다. ตั้งแต่เริ่มต้นที่ทำให้ผมได้รู้จักกับพระเจ้าและนำผมเข้าสู่กระบวนการในการรับใช้พระเจ้าไม่ได้เป็นเหตุบังเอิญแต่พระเจ้าได้ทรงวางแผนนี้ไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ 그렇기 때문에 모든 것이 하나님의 계획의 일부라는 것을 우리가 인정할 때만이 어떤 상황 속에서 우리는 승리할 수가 있다라고 하는 겁니다. พี่น้องครับเราจะมีชัยชนะได้เพราะเมื่อเราตระหนักรู้ว่าแท้ที่จริงแล้วเราอยู่ในแผนการของพระเจ้าต่างหาก 그래서 에베소 2장 10절을 계속적으로 기억하는 것은 너무너무 중요한 겁니다. เพราะฉะนั้นในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10จึงเป็นข้อความที่สำคัญมากสำหรับเรา 하나님께서 나를 특별하게 만드셨기 때문에 우리는 다른 사람들하고 비교할 필요도 없습니다. เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าสร้างเรามาเป็นอย่างดีเป็นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้าเนี่ยไม่จำเป็นที่เราจะต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น 한 사람 한 사람이 하나님께서 특별하게 만드셨고 예수 그리스도 안에서 새롭게 하셨습니다. เพราะพระเจ้านะครับทีละคนทีละคนทีละคนเนี่ยพระเจ้าปั้นแต่งพระเจ้าสร้างเรามามันเป็นพิเศษอยู่แล้วโดยที่ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร 우리들을 통해 선한 일을 행하실 것입니다. พระเจ้าอยากให้เรากระทำการดีทั้งสิ้น 그러한 모든 것들이 이미 오래전에 계획하신 대로 그것을 우리 삶을 통해서 펼쳐가고 계신다라고 하는 겁니다. โดยแผนการที่พระเจ้าวางไว้ตั้งแต่ในอดีตมาใช้เราในวันนี้เพื่อจะทำการดีทั้งหมดนั้นออกไป 그래서 에베소서 2장 10절은 바로 우리의 사역을 하는데 굉장히 중요한 기초가 되는 เพราะ 말씀입니다. ฉะนั้นพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10จึงมีความหมายที่สำคัญในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในฐานะที่เราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า 그다음에 고린도전서 12장 특별히 6절과 7절을 보겠습니다. 왜냐하면 4절과 5절에서는 바로 은사를 얘기하고 직분을 얘기합니다. เรามาดูต่อในพระธรรม1โครินธ์บทที่12ข้อ6ข้อ7นะครับเพราะว่าข้อ4ข้อ5เนี่ยพูดถึงเรื่องของประธานแต่ข้อ6ข้อ7จะอธิบายต่อไปนะครับ 은사도 다양하고 직분도 다양합니다. 그렇지만 한 하나님이 모든 것을 주십니다. จริงๆแล้วแม้ของประธานจะต่างกันความสามารถก็แตกต่างกันแต่สิ่งที่พระเจ้าให้เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง 근데 6절에서 보시면 이렇게 말씀하십니다. 하나님이 모든 것. 저기를 보면은 헬라어에서도 하나님께서 모든 걸 하시되 모든 사람 안에서 모든 것을 하신다라고 되어 있습니다. และพระของพระเจ้าบอกว่าจริงๆในภาษากรีกก็บอกเช่นเดียวกันเขาบอกว่าพระเจ้าทรงกระทำกิจอยู่ในทุกสิ่งไม่มีสักสิ่งเดียวที่ไม่ใช่มาจากพระราชกิจของพระเจ้านะครับ 왜 이게 그렇게 중요할까요? ทำไมสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญ 저는 여기서 보면은 모든 사람들에게 모든 것 예외 없이 제한 없이 모든 사람들 가운데 모든 것을 하나님이 행하신다라는 것을 강조하는 것은 จริงๆในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้เน้นบอกว่าไม่ใช่เพียงแค่บางสิ่งนะครับหรือบางคนไม่มีเว้นแม้แต่สักคนเดียวคือทุกคนอยู่ในพระราชกิจของพระเจ้าไม่มีเว้นไว้สักคนเดียวเลย 때로는 우리 이런 착각을 할 수가 있습니다. บางครั้งเราอาจจะคิดไปเองว่า 하나님은 큰 교회에서만 일을 하신다. พระเจ้าจะทำการเฉพาะในคริสตจักรใหญ่เท่านั้น 하나님은 잘 되는 교회에서만 일을 พระ 하신다. เจ้าจะทำงานเฉพาะในคริสตจักรที่มันเติบโตอยู่แล้วเท่านั้น 하나님은 성장하는 교회에서만 일을 하신다. พระเจ้าจะทำงานเฉพาะในคริสตจักรที่เขามีทีมงานที่เก่งๆอยู่แล้วเท่านั้น 근데 여기서 무슨 얘기를 하고 있습니까? 우리가 무엇을 하든 간에 하나님은 거기에 일을 하고 계신다는 겁니다. แท้จริงไม่ว่าจะเป็นคริสตจักรไหนพระเจ้ากำลังทำการของพระองค์อยู่ที่นั่นอาเมนไหมครับ 그리고 특별히 여기에 보면 우리 성경에는
잘 표현이 안 돼 있지만 저게 일을 하신다는 것이 현재형입니다. 무슨 말씀이냐면 지금도 일을 하고 계신다는 겁니다. พระคัมภีร์ได้บอกว่าอะไรครับแม้จะมีข้อความหลายข้อความอยู่ก็ตามแต่พระคัมภีร์ได้บอกแม้กระทั่งณตอนนี้ พระเจ้าก็กำลังทำงานอยู่อาเมนไหมครับ 그냥 일을 하셨다가 아닙니다. 지금도 여기서 지금 모인 이 순간에도 하나님께서는 일을 하고 계신다라고 하는 것을 강조하고 있는 게 바로 저기에 현재형의 현재 분사로 나와 있는 해석에는 번역에는 그것이 반영이 안 되어 있습니다. จริงๆแล้ว 안타깝습니다. ในพระคัมภีร์ก็บอกชัดเจนนะครับงานของพระเจ้าไม่ได้ทำในอดีตแล้วก็เสร็จไปแล้วในอดีตแต่ณเวลานี้พระเจ้าก็กำลังทำการของพระองค์อยู่นะครับ 그래서 우리가 무엇을 하던 간에 어디 있던 간에 어떤 직분과 어떤 은사를 가지고 어떤 일을 하던 간에 하나님께서는 거기에 지금 일하고 계신다. 이게 바로 강조점입니다. พี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นพันธกิจอะไรหรือมีของประทานอะไรที่แตกต่างกันนะครับแต่พระเจ้าสิ่งที่เหมือนกันก็คือพระองค์ทรงกระทำการอยู่ณพันธกิจเหล่านั้นเสมอนะครับ 그리고 그 다음에 7절에 보시면은 이런 말씀이 나옵니다. ในข้อที่7นะครับได้บอกกับเราอย่างนี้ว่า 은사를 얘기하면서 거기에 다른 사람을 서로를 돕기 유익을 주기 위해서라는 단어가 나옵니다. พระคัมภีร์ได้บอกว่าของประทานฝ่ายวิญญาณเนี่ยนะครับไม่ได้มีเฉพาะแค่เรื่องส่วนตัวใช่ไหมแต่เป็นประโยชน์สำหรับคนส่วนใหญ่ด้วยหรือชุมชนของพระเจ้าด้วย 이것도 굉장히 독특한 헬라어를 쓰고 있습니다. และ 표현을. นี่เป็นคำสำคัญที่อยู่ในภาษาเดิมนะครับ 왜냐하면 돕는데 단순한 돕는 게 아닙니다. 여기서도 지속적으로 돕는다는 의미가 담겨 있습니다. นั่นในพระคัมภีร์คำภาษากรีกเนี่ยบอกว่าการช่วยเหลือหรือการเป็นประโยชน์เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์ในอดีตอย่างเดียว แต่มันเป็นคำศัพท์ที่กำลังจะบอกว่ามันเป็นประโยชน์อย่างต่อเนื่อง 이 모임 자체가 이것을 너무나 잘 보여주고 있습니다. พี่น้องครับเราดูฮอลล์ใช่ไหมครับโอ้โหมันดูแบบยิ่งใหญ่ดูดีมากเลยนะครับ 이번 우리 모임의 주제가 AI1 돼 있습니다. เราจำหัวข้อได้ไหมครับหัวข้อของที่นี่วันนี้คืออะไรนะครับ AI 1 All in one. 거기 보면은 굉장히 다양한 얘기들이 나옵니다. 사람의 그 지문을 표시하면서 여러 개를 나와 있죠. ครับเมื่อกี้เราพูดถึง AI 1หรือ All in One นั่นเองนะครับมีคำถามมีอะไรต่างๆที่เราทำกิจกรรมร่วมกันเมื่อสักครู่นี้โอ้โหสนุกมากเลย 바로 shared resources. 우리가 가지고 있는 모든 자료도 나누고 그다음에 shared vision. 우리가 비전도 나눈다라고 하는 그것들이 예외로 나와 있습니다. ก็เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของแชร์ใช่ไหมครับแชร์ทั้งประสบการณ์แชร์ทั้งพันธกิจประสบงานต่างๆที่เราทำร่วมกัน One mission도 나와 있습니다. One Mission แล้วก็คือเป็นพันธกิจหนึ่งเดียวกัน 저도 계속적으로 보면서 555 ผมได้ดูในโบรชัวร์เขาเขียนเป็น555ใช่ไหมฮะ 하하하. 너무 잘 만든 것 같아요. 어허. 우리가 2028년까지 50만 명, แล้ว 5천 개 교회, 5천 개의 사역자들. ผมเห็นเป้าหมาย55เป็นอะไรที่น่าประทับใจผมมากๆเลยเขาบอกมี5ใช่ไหมมี500,000 คน 5,000 คริสตจักร 5,000 สิทธิพิบาลนะครับ 이 말하는 게 너무너무 중요합니다. คนที่พูดเป็นเรื่องที่คำพูดสำคัญมากครับ 전 여러분들의 제 강의를 들으면서 아마 들으실 겁니다. 우리 한국 CC의 파워는 어디 있냐면 바로 표현하는 데 있습니다. จริงๆแล้วสิ่งที่สำคัญเวลาที่เรานำเสนอเนี่ยคือการเรียกว่าใช้พลังออกไปนะคำพูดออกไป 믿음으로 표현하는 โดย 겁니다. การแสดงออกถึงความเชื่อของเราออกไป 하하하. ฮ่าฮ่าฮ่า 우리 될 거라고 믿습니다. เราเชื่อว่าสิ่งนี้จะสำเร็จเป็นจริงอาเมนไหมครับ 도전합시다. เราไปด้วยกัน 근데 여러분 지금 이 두 가지 제가 말씀드린 것 같이 에베소 2장 10절과 고린도전서 12장 특별히 6절과 7절을 통해서 여러분이 합해가지고 나한테 어떻게 적용이 가능할까요? พี่น้องครับเมื่อกี้ผมได้แบ่งปันไปแล้วในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่10และ1โครินธ์บทที่12ข้อที่6ข้อที่7ไปแล้วนะครับ 바로 나를 특별하게 만들었구나. เรารู้สึกยังไงบ้างว่าจริงๆเราเป็นคนพิเศษใช่หรือเปล่า 하나님께서 쓰시기 위해서 나를 변화시키셨구나. พระเจ้าต้องการจะใช้เราพระเจ้าจึงนำการเปลี่ยนแปลงนั้นมาถึงเราทั้งหลาย 그리고 그것이 지나가다 그냥 우연히 된 것이 아니고 오래전부터 계획하고 진행해 오셨구나.
ไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ที่ทำไปเฉพาะในตอนนี้แต่พระองค์ทรงเตรียมไว้ล่วงหน้าเป็นแผนการล่วงหน้ามาตั้งแต่เดิมแล้ว 그리고 그것을 이루시기 위해서 지금도 내 가운데 역사하고 계시는구나. และไม่ใช่เสร็จเมื่อในอดีตและจบไปนะครับแต่แม้ณเวลานี้พระเจ้าก็กำลังทำการของพระองค์ในเราทั้งหลายด้วย 그리고 내 사역 속에 하나님께서 역사하고 계시는구나. และพระเจ้าทรงทำการในชีวิตของเราด้วย 그것을 통하여서 우리가 서로 예수 그리스도의 몸된 모든 다른 사역과 다른 교회들을 함께 우리가 도우면서 크는구나라고 하는 게 바로 핵심이라고 하는 거죠. และนี่หัวใจสำคัญก็คือพระเจ้าไม่ได้ทำงานเฉพาะใครคนใดคนหนึ่งแต่ทำงานกับเราในพระกายของพระเจ้าที่มีอยู่หลากหลายในที่ห้องนี้นะให้มารวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วรับใช้พระเจ้า 그래서 하나님께서 은사를 주시고 직분을 주시고 사역을 주셨을 때 그거는 단순한 우리만을 위해서 주신 게 하나도 없습니다. แท้จริงแล้วนะครับเวลาที่พระเจ้าประทานของประทานพระเจ้าของประทานความสามารถพระเจ้าประทานสิ่งต่างๆให้กับเราไม่ได้ทำเพื่อเราคนเดียวนะครับแต่ทำเพื่อเราจะสามารถเป็นประโยชน์และเป็นพรแก่ทุกๆคนได้ 모두를 위해서 주신 거예요. พระองค์จะประทานทุกสิ่งให้กับเรา 모두의 유익을 위해서 주셨다고 말씀하고 있습니다. พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะประทานประโยชน์ให้แก่เราทุกคน 바로 그게 우리입니다. นั่นคือใครครับแท้จริงแล้วพอถึงทุกคนหมายถึงตัวเราด้วย 그게 바로 우리의 정체성입니다. นั่นคือตัวเรียกว่านั่นคืออัตลักษณ์ของเรา 그래서 저의 경우로 돌아보면은 ถ้าเรา 저는 กลับมาดูตัวเราเอง 대학생들, 젊은 청년들을 향해서 늘 마음을 품고 있습니다. ตอนที่วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับเขามีความตั้งใจเขามีความมุ่งมั่นอยู่ในหัวใจของเขา 그 젊은이들에 대한 무슨 얘기가 들어올 때 그냥 지나칠 수가 없습니다. 그것이 제 마음과 눈을 사로잡습니다. และผมเองก็มีภาระใจกับหนุ่มสาวเหล่านี้พอพูดถึงวัยรุ่นหนุ่มสาวเมื่อไหร่ผมรู้สึกอยากจะเข้าไปมีส่วนในการพัฒนาชีวิตเขาให้เติบโตขึ้น 제가 대학생 때 예수님을 만나서 인생이 변했듯이 저도 그들이 예수님을 만나서 인생이 바뀌길 원하기 เช่น 때문입니다. เดียวกันกับตอนที่ผมอยู่ในมหาลัยและพระเจ้านำการเปลี่ยนแปลงนำความรอดมาถึงชีวิตของผมก็อยากจะทำอย่างนี้เช่นเดียวกันกับวัยรุ่นหนุ่มสาวในยุคนี้เพื่อเสริมสร้างเขาให้เติบโต 그리고 그들을 갖다 지속적으로 이해하려고 애쓰면서 저는 살아가는 것. 그게 바로 제 삶입니다, 지금. และนั่นคือชีวิตที่พระเจ้ากำลังทำการอยู่ในชีวิตของท่านอาจารย์ผักนะครับ 저도 여러분도 동일할 거라고 생각합니다. 여러분도 지금 섬기시는 곳, 그것이 바로 여러분의 부름을 받으신 곳. 그렇게 믿으십니까? พี่น้องเชื่อไหมครับว่าพระเจ้ากำลังทำการอยู่ในพันธกิจที่เราทำอยู่อาเมนไหมครับ 만약 그런 생각이 없다면은 저는 여러분 스스로가 질문하면서 그것을 분명히 해야 될 때라고 저는 믿습니다. ผมเชื่อแน่ว่านะครับถ้าเรายังไม่ได้คิดหรือคิดยังไม่ออกนะเมื่อเราพิจารณาอัตลักษณ์ของเราแล้วเราเห็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังทำท่ามกลางเราเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องตระหนักรู้ 그리고 혹시라도 잃어버리셨다면은 ถ้าเราลืม 그것을 ไปแล้วนะครับ 되찾기를 소원합니다. น่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะย้อนกลับมานั่งพิจารณาอีกสักครั้งหนึ่ง 제가 청년들을 갖다가 섬기면서 특별히 제가 가장 좋아하는 존경하는 우리 한국의 기독교 리더 한 사람이 쓴 유명한 말이 있습니다. จริงๆแล้วผมเองในขณะที่รับใช้พระเจ้ากับทั้งกับวัยรุ่นกับหลายๆคนเนี่ยมีคำหนึ่งที่ผู้รับใช้พระเจ้าในอดีตได้บันทึกเอาไว้และผมชอบคำนี้มากๆนะครับ 우리가 일본의 밑에 일본의 정복 땅에서 일본 밑에 있을 때 독립 운동을 하시던 그러한 한 분의 얘기였습니다. มีบางคนที่ร่วมกันในกรณีในการเรียกว่าต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่นในช่วงหลังสงครามนะครับแล้วก็มีคนนั้นได้เขียนบันทึกคำนี้เอาไว้ 그분의 말씀에는 우리 청년들의 가장 핵심을 갖다가 잘 짚어주고 있습니다. และเป็นคำที่เป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนวัยรุ่นหนุ่มสาวณเวลานั้น 낭망은 청년의 죽음이라고 했습니다. 바로 소망을 잃어버리는 것, 그것은 청년한테 죽음과 마찬가지다라고 분명히 얘기합니다. เขาบอกกับอนุชนว่าถ้าอนุชนสิ้นหวังนั่นหมายถึงชาติกำลังจะสิ้นหวังเช่นเดียวกัน 결국 청년한테는 소망이 중요하다는 것이죠. เพราะฉะนั้นสำหรับวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับสิ่งสำคัญก็คือความหวังที่อยู่ในหัวใจของเขา 그리고 단순히 청년 사역자만 아니고 여기 계시는 모든 분들도 동일하게 생각하셔야 될 건 뭐냐면 청년이 죽으면 나라가 죽습니다. พี่น้องเช่นเดียวกันกับคนในห้องนี้ทุกคนตระหนักรู้ดีนะครับถ้าเกิดเราไม่สามารถจับคนวัยรุ่นหนุ่มสาวอยู่ได้
ความหวังของประเทศชาติก็จะสูญหายไป 미래가 없습니다. ไม่มีอนาคตนะครับ 그렇기 때문에 여러분이 무슨 일을 하시던 간에 청년의 소중함, 다음 세대를 세우는 거에 우리 모두가 힘을 합쳐야 된다고 저는 믿습니다. เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่จะสร้างคนรุ่นต่อๆไป ที่จะกลับขึ้นมาร่วมรับใช้กับเราในอนาคตนะครับ Just a second. One slide is missing. 지금 하나가 좀 빠져 있네요. 네, 근데 뭐 다음 거 보고 하겠습니다. 이게 그러면 다음 기획에 나오기 때문에 นะก็มีสไลด์บางตัวหายไปสักหน้าหนึ่งนะครับ 네, 여기서 저는 제가 젊은이들을 계속 연구하면서 젊은이들한테 어떻게 복음으로 다가갈까 고민을 하고 있습니다. ผมเองกำลังตระหนักว่าจะทำยังไง ถึงจะทำงานร่วมกับคนวัยรุ่นหนุ่มสาวในยุคปัจจุบันนี้ได้ 그들의 관심이 어디 있는가? เขามีความสนใจในเรื่องอะไรอยู่ 그들 가운데 새로운 트렌드는 무엇인가? หรือเขากำลังจะให้ความสำคัญกับเรื่องอะไร 그들의 마음속에 어떻게 들어갈 수 있는가? เราจะสามารถเข้าไปในหัวใจของคนหนุ่มสาวเหล่านั้นได้ยังไง 어떻게 그들의 관심을 끌 수 있는가? เราจะสามารถดึงความสนใจของเขาเข้ามาสู่หนทางในพระเจ้าของเราได้อย่างไร 그래서 한 10년 전에 เมื่ 우리 อ10 한국 ปี CC, ที่ผ่านมานะครับ 한국 CC에서는 우리 그들만을 위한 도구를 개발하는 팀을 갖다가 빌딩을 따로 만들어 가지고 조성을 했습니다. เราได้ตระหนักให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เราเลือกประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมา เราจึงรวมทีมกันและสร้างทีมออกมาและแยกออกไปทำเป็นสร้างตึกนะครับสำหรับการออกแบบ เพื่อจะนำการประกาศข่าวประเสริฐไปสู่กลุ่มคนเหล่านี้ว่าจะทำยังไงกับกลุ่มคนเหล่านี้ได้ 지금 다음 거는 영어로 돼 있습니다. 왜냐하면 이거는 타이어로 만들 시간이 없었기 때문에 영어로 그냥 틀겠습니다. เนื่องจากว่าคลิปวิดีโอที่จะดูกันต่อไปนะครับไม่มีเวลาทำแปลเป็นภาษาไทย แต่ว่าเรามีเป็นภาษาอังกฤษเพื่อจะให้ทุกคนได้ดูว่าจริงๆแล้วแคมปัสกุเซตที่ทำอยู่ทำอย่างไรบ้างนะครับ 여러분들이 이걸 보시면서 발견할 거는 우리가 얼마나 열심히 다양한 도구를 만들어서 젊은이들을 접근하려고 하는지 보실 수가 있을 것입니다. ผมอยากจะให้เราได้ดูว่าจริงๆแล้วเราพยายามที่จะสร้างเครื่องมือ เพื่อจะเปิดใจหรือเข้าไปในชีวิตของคนวัยรุ่นหนุ่มสาวและนำเขากลับมาทางพระเจ้าได้อย่างไร 심지어 우리가 능력이 없었지만 우리가 메타버스까지 공부하면서 메타버스 플랫폼까지도 만들었던 얘기가 나옵니다. แม้ว่าเราจะมีความจำกัดในเรื่องของความรู้อะไรต่างๆก็จริงแต่เราพยายามตั้งใจมาก เราแม้จะทำแพลตฟอร์มต่างๆ หรือแม้จะทำเรื่องเกี่ยวข้องกับ AI ต่างๆ เพื่อจะสามารถประกาศกับคนเหล่านี้ได้ 젊은이들한테 다가가기 위해서 어떤 것이든 우리가 포기하지 않고 도전해 보겠다라고 하는 도전 정신으로 하는 겁니다. เพื่อเราจะเข้าถึงคนเหล่านั้นให้ได้ เราจะไม่ยอมแพ้เราจะหาวิธีการต่างๆนะครับเพื่อจะเข้าถึงคนเหล่านั้นให้ได้ 한번 보죠. ก็ดูด้วยกันนะครับ We live in an age where media and online presence matter greatly. To help spread the spiritual movement, the Korea CCC Digital Strategy Team creates content that is relevant for today. We produce various videos, graphic designs, and mobile applications for campus ministries, churches, and our partners. We also share Jesus Christ through online channels. The Digital Strategy Team is a collaborative effort, bringing together video production, graphic design, online marketing, VR and app development, and 1958 Shop, which distributes evangelistic tools. Here are some of the highlights of what we're currently doing. Gateway is an evangelism app that features several short films designed to spark conversations. We produce these short films on various topics to help naturally open up dialogue, including spiritual conversations. In an era where empathy and listening are so important, Gateway has proven to be a fruitful evangelistic tool. This is an important evangelism strategy in partnership with Jesus Film Project. The 4 is an evangelistic tool that uses 4 symbolic icons to illustrate the message of the Bible. As the 4 Asia Hub, we work to spread its various content not only in Korea, but throughout Asia. The symbolic tools of the 4 make sharing the gospel easier and more accessible. In addition to these, we also develop effective tools such as Solarium, the Bible illustration book, Bridge Card, Soul Kit, and the 4 Evangelism Kit.
Sion is a platform where people can connect through 3D avatars. It's designed for young people who want to socialize indirectly, allowing them to create their avatars and watch Jesus film resources at a virtual cinema. Additionally, we have been releasing various apps for evangelism and sharing gospel content on our online channels like Instagram and YouTube. J Film School is a mission trip project that offers a new and unique experience. Students learn how to make films alongside local people in the mission field, and together they create a short film. Through this process, they build friendships and naturally share the gospel. Every December, we run a Christmas project to remind younger generations who may be losing the true meaning of Christmas about the birth of Jesus and its significance. This project has taken various forms, from advertisements on public buses to coffee trucks on campuses, and even a Jesus Birthday Cafe. These efforts have attracted the attention and visits of many people, and the news has spread widely online as well. We will continue to celebrate the day of Jesus' arrival together. We will continue to learn and develop online strategies to create media content that resonates with the younger generation. We are committed to doing our best to help spark spiritual movements everywhere. 여기서 중요한 것은 สิ่ง 바로 ที่สำคัญในสิ่งที่เราดูไปแล้ว 우리는 무엇이든지 젊은이들의 마음속에 파고들을 수 있는 모든 것에 관심을 갖고 그 전략으로 활용한다는 겁니다. คือการที่เราให้ความสำคัญ เลือกหาสรรหาวิธีการที่จะให้เราสามารถเข้าถึงหัวใจของคนวัยรุ่นหนุ่มสาวในยุคนี้ได้ 그렇게 가고자 하는 것에 한계는 없습니다. 뭐든지 도전을 합니다. แท้จริงเราอยากจะทำอะไรเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับเราในวันนี้ 요새 쇼폼이라고 해서 짧게 하지 않으면 안 되기 때문에 요새 틱탁까지 활용해 가지고 전도를 합니다. จริงๆเราเห็นว่าเวลาที่เราจะโพสต์คลิปอะไรต่างๆใช้ยาวๆไม่ได้ต้องสั้นๆนะครับบางคนก็โพสต์ใน TikTok ใช่ไหมครับ 그리고 요새는 여기는 모르겠습니다. 한국 같은 경우는 그 대학생들이 백팩 뒤에다가 키체인을 걸고 다닙니다. 키체인 줬어. คือถึงในประเทศไทยไม่แน่ใจเป็นยังไงครับที่เกาหลีเขาจะ 인형 같은 거. อินยองคัตถึงเกยคือ เขาจะแบกกระเป๋าแล้วก็จะมีพวกคล้ายๆกับเป็นกับของเล่นนะครับเป็นตุ๊กตาเล็กๆนะ 그래서 우리는 우리 자체가 세 개의 독특한 인형을 만들어 가지고 그 안에다가 NFC 칩을 심었습니다. คือจริงๆแล้วในตุ๊กตานั้นเนี่ยครับจริงๆแล้วในประเทศเกาหลีเขาบอกอาจจะได้ชื่อเสียงมากในเรื่องของการออกแบบพวกตุ๊กตาเหล่านี้นะครับและในนั้นเนี่ยก็จะมีพวกสื่อต่างๆที่จะสามารถประกาศข่าวประเสริฐได้นะผมเข้าใจอย่างนั้นนะ 핸드폰을 대기만 하면은 바로 우리가 만들어 놓은 사이트로 연결이 됩니다. 자동적으로. นะครับคือของเล่นหรือของกิฟของชำร่วยต่างๆเหล่านี้พอเวลาที่เอาไปใกล้ๆกับโทรศัพท์นะครับมันจะลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์หรือไปสื่อที่เราต้องการจะนำเสนอพวกเขาได้ทันที 그리고 서로 백팩 뒤에 그게 달려 있으면은 우리가 서로 CCC 학생인지 알게 됩니다. เราก็จะถือกระเป๋าใบหนึ่งเอาไปแจกให้กับนักเรียนที่อยู่ในมหาลัยนะครับ 지금 올해 신입생 사역에서 이미 그게 너무너무 인기가 좋습니다. แล้วก็ในบรรดานักเรียนใหม่นะครับที่มหาลัยชอบพวกเหล่านี้มากเลย 한국의 대학생이 180만 명입니다. ในประเทศเกาหลีมีนักศึกษาประมาณ180万명 180만 명. 180,000ก็ประมาณ1,800,000 คนนะครับ 그중에 기독교인이 몇 퍼센트나 될까요? แล้วคิดว่าในประเทศเกาหลีมีคริสเตียนอยู่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 많을 것 같죠? น่าจะเยอะใช่ไหม 3%입니다. แท้จริงแล้วในบรรดานักเรียนเหล่านี้มีแค่3%เท่านั้นเองนะครับ 굉장히 적습니다. น้อยมากๆเลย 지금 한국 교회는 그런 면에서 위기라고 생각을 합니다. ณคริสตจักรที่เกาหลีณเวลานี้ตระหนักรู้ว่านี่เป็นวิกฤตที่เกิดขึ้นในเกาหลีจริง 180명의 3%는 180만 명의 3%는 6만 명이 조금 되지 않습니다. ๆ มีเพียงแค่ประมาณ 60,000 กว่าคนในบรรดา1,800,000 คนเท่านั้นเอง 그중에 CCC가 연결된 학생이 2만 명입니다. และในบรรดาเหล่านั้นนะครับที่คณะครูเศษได้มีโอกาสเข้าไปปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 20,000 คนด้วยกัน 그렇기 때문에 우리는 항상 무거운 짐을 갖고 삽니다. 뭐냐면 우리가 무너지면은 한국 교회 미래가 없다고 느끼기 때문입니다. เราจึงตระหนักรู้ว่าพวกเรา
กำลังแบกภาระที่กำลังจะรับใช้ร่วมกันกับเด็กๆเหล่านี้ ถ้าขาดทีมงานหรือขาดการรับใช้ร่วมกันของเราไป เราจะขาดคนรุ่นนี้ไปและเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆสำหรับ 그래서 เกา 그런 หลี 선하고 굉장히 거룩한 부담을 가지고 우리가 사역을 하고 있습니다. เรากำลังรับใช้พระเจ้าด้วยความตั้งใจทำในสิ่งที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็ลงทุนทำงานหนักนะครับเพื่อคนเหล่านี้ 제가 여름 수련회 하나를 보여드리겠습니다. 지금 보시면은 대학생들이 여름에 모여가지고 여름 수련회를 합니다. ก็ผมในคลิปต่อไปจะให้ดูเรื่องของการจัดค่ายฤดูร้อนนะครับให้กับวัยรุ่นหนุ่มสาวเหล่านี้ 4박 5일 동안 합니다. ประมาณ4 วัน 5 คืนนะครับ 콘도미니엄을 굉장히 많은 것을 빌려가지고 거기에 학생들이 들어가서 4박 5일 동안 지내면서 훈련을 받고 복음을 듣습니다. เราเช่าพื้นที่ของอพาร์ตเมนต์ของหรือโรงแรมแถวๆนั้นเนี่ยจำนวนมากนะครับเพื่อจะให้ใช้เวลาอยู่ประมาณจริงๆต้องบอกว่า4 คืน 5 วันนะครับ4 คืน 5 วัน สลับกัน 거기에는 한 1,000명 정도는 기독교인도 아닙니다. ในประมาณ1,000 คนที่มาร่วมกับเรานะไม่ใช่คริสเตียนเลยนะครับ 친구가 방학이니까 좋은데 가자고 그래서 그냥 쫓아온 겁니다. เพราะเพื่อนๆเขาแนะนำบอกว่าเนี่ยเป็นช่วงปิดเทอมนะแล้วมาลองเข้าค่ายดูหลายๆ คนก็เลยมาร่วมค่ายในซัมเมอร์นี้ 와가지고 후회도 하죠. บางคนมาก็รู้สึกผิดหวังก็มีนะ 그렇지만 거기에 지내면서 이들이 바뀌기 시작을 합니다. และพอเขาได้เริ่มร่วมในกิจกรรมตลอด4 วัน5 วัน 4 คืนเนี่ย 저도 그 เขามีการ 바뀐 เปลี่ยน 사람 แปลง 중에 เกิ 한 ดขึ้น 사람이었었습니다. เขาเปลี่ยนแปลงหลายอย่างและหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์ด้วยนะครับ 그런 사람들이 나중에 선교사가 되고 목회자가 되고 그 다음에 기독교인 비즈니스맨들이 됩니다. เราเชื่ออย่างนี้ว่าในบรรดาคนเหล่านั้นน่ะที่มาเนี่ยบางคนจะกลายเป็นมิชชันนารีบางคนจะกลายเป็นนักเทศน์บางคนจะกลายเป็นอาจารย์ 한번 여름 수련의 장면을 보시고 제가 말씀을 드리겠습니다. เราลองดูนะครับในคลิปด้วยกันนะครับแล้วเราจะเข้าใจมากขึ้น
이 여름 수련회는 2024년 겁니다. นี่เป็นการจัดค่ายในปี 2024 นะครับ 작년에는 촬영 드론이 망가지는 바람에 1,000명이 더 왔는데도 저희가 기록을 못 남겼습니다. ก็ปีที่ผ่านมาก็จัดเหมือนกันนะครับมีคนมากขึ้นไปอีกกว่าพันคนนะครับที่มาร่วมด้วย แต่ว่าเนื่องจากบันทึกแล้วก็ไม่ได้บันทึกมาให้กับเราดูในวันนี้ 11,000명이 모여가지고 4박 5일 동안 모임을 하고 나면은 다 성령의 용광로가 돼 버립니다. และประมาณ 11,000 คนที่มารวมกันในค่ายนั้นนะครับ 그 중에 상당수가 대학 생활 동안에 단기 선교에 가겠다고 결심을 합니다. มีบางคนที่รับการท้าทายในนั้น และบอกว่าตั้งใจจะออกไปเป็นมิชชันนารีในต่างประเทศ 작년 같은 경우만 해도 우리 한국 CC에서 단기 선교가 겨울 여름 합해가지고 몇 명 정도 나갔을 것 같습니까, 여러분? และในปีที่ผ่านมานะครับมีคนที่ได้ร่วมในกิจกรรมเหล่านี้ทั้งช่วงฤดูร้อนกับช่วงฤดูหนาวนะครับ 3,420명이 나갔습니다. 3,420 คน 3,420명이라고 하는 청년들이 본인이 아르바이트하면서 돈을 모아가지고 단기 선교를 나갔던 겁니다. 3,000 กว่าคนเนี่ยนะครับตัดสินใจไปทำงานพิเศษ เก็บเงินเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อออกไปทำมิชชันนารีครับ 그리고 상당수가 태국에도 왔었습니다. และในจำนวนเหล่านั้นมีบางคนมาทำงานที่ประเทศไทยด้วยอาเมน 저는 너무너무 감사합니다. ผมขอบพระคุณพระเจ้ามากเลย 왜 그러냐면 하나님께서 이러한 사역으로 저를 불러주신 게 너무너무 พระ 감사합니다. เจ้าทรงเรียกให้ผมรับใช้พระเจ้าในงานนี้ ผมขอบพระคุณพระเจ้ามากจริง 단순히 사역이 커지고 잘 되고 그래서 감사하는 게 아닙니다. ๆไม่ใช่เพราะว่างานใหญ่ขึ้นงานมันดูมีหน้ามีตามากขึ้นเปล่านะครับ 사람들의 변화를 볼 수 있기 때문에 เพราะผมเห็น 감사했습니다. ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของผู้คนขอบคุณพระเจ้ามากเลย 바로 제가 경험했던 그것을 갖다 경험하는 친구들을 보면서 제가 감사하는 겁니다. และผมเห็นในประสบการณ์ที่ผมเคยได้รับ และน้องๆเหล่านี้ก็ได้รับเช่นเดียวกันที่ผมได้รับด้วยขอบคุณพระเจ้า 전 하나님께서 이 일을 지속적으로 함으로써 우리 한국 교회를 다시 살릴 거라고 믿습니다. และผมเชื่อแน่ว่าหน้าที่อย่างนี้พระเจ้าก็จะใช้เหมือนกับที่ใช้ที่เกาหลีด้วยอาเมนไหมครับ 저는 믿기에 바로 태국에도 그 일이 일어나기를 간절히 소원하면서 기도로 믿습니다. และผมอธิษฐานและเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะทำการท่ามกลางประเทศไทย 그래서 함께 우리가 손에 손을 잡고 보면은 AI1에서도 컬래버레이션이라는 게 있는데 저는 태국 학생들과 한국 학생들이 함께 이 세상 땅 끝까지 가는 그 순간을 보고 싶습니다. ผมกำลังมองดูว่าจริงๆแล้วเป็นไปได้นักเรียนอนุชาวัยรุ่นหนุ่มสาวไทยจับมือร่วมกันวัยรุ่นหนุ่มสาวเกาหลีจับมือร่วมกันออกไปทำการของพระเจ้าจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก 가능하다고 믿으십니까? เชื่อไหมครับ 왜냐하면 하나님은 우리 가운데 지금 일하고 계십니다. เพราะพระเจ้ากำลังทำการท่ามกลางเราทั้งหลาย 믿음대로 되어질 것이라고 믿습니다. พระเจ้าจะให้สำเร็จตามที่เราเชื่อและไว้วางใจพระองค์อาเมนไหมครับ 이제 아까 미싱된 슬라이드가 나왔습니다. นี่ครับนี่คือสไลด์ที่หายไปนะฮะ 그냥 지나가겠습니다. ครับข้ามไปนะครับ 지금 오늘 첫날은 정체성에 한번 초점을 맞춰봤습니다. ในวันแรกผมจะพูดถึงเรื่องของอัตลักษณ์ที่มีอยู่ในเราทั้งหลายทุกคนนะ 우리의 부르심에 근거한 나의 정체성, 나의 사역에서 나는 도대체 어떤 존재인가를 생각해 보았었습니다. จะเป็นโอกาสที่เราได้ตระหนักและพิจารณาว่าเราอัตลักษณ์หรือตัวตนของเราที่พระเจ้าเรียกเราออกมาเพื่อรับใช้พระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง 여러분들 가운데 혹시라도 바로 오늘 이 말씀에 대해서 말씀의 근거에 대해서 전한 것이 잊어버리고 있고 희미해졌다면은 ถ้าเกิดว่ามีบางช่วงที่ชีวิตของเราหลงลืมหรือบางครั้งเราละเลยการทรงเรียกจากพระเจ้าไป 맨 처음에 여러분들이 이 사역으로 부르심을 받았을 때 분명했던 것 같은데 혹시라도 그것이 점점 희미하게 되어져 버렸다면은 แน่นอนตอนแรกตอนรับใช้พระเจ้าใหม่ๆรู้สึกพระเจ้าเรียกพระเจ้ากำลังท้าทายให้ทำสิ่งเหล่านี้แต่พอเวลาผ่านไปหลงลืมและบางครั้งรู้สึกเหนื่อยล้า 이 모임을 통해서 다시 한번 그런 모든 것이 회복되기를 소원합니다. ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรเรานะครับที่เราได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งพระเจ้าเรียกเรารับใช้พระเจ้าอย่างไร พระเจ้าหนุนใจและเสริมกำลังทุกคนครับ 왜냐하면 그것이 분명할 때만이 สิ่งที่ชัดเจนที่สุดเลย 우리가 사역을 할 수 있기 때문입니다. เพราะพระเจ้าเรียกเราพระเจ้าจะใช้เราอย่างแน่นอนนะครับ 믿으십니까 여러분? เชื่อไหมครับ 한번 아멘으로 한번 เรา 크게 อาเมนในหลังด้วยกัน 외치기 หนึ่งสอง 원합니다. สาม
제가 기도하겠습니다. เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ